ขณะที่เรื่องใหญ่ที่เราติดตามกันนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องที่ผมต้องใช้คำว่าเป็นเรื่องสะเทือนขวัญสะเทือนใจและก็สลดหดหู่ที่สุดในรอบหลายสิบปีเป็นกรณีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ13 ปีหายไปบนขบวนรถไฟตั้งแต่เมื่อช่วงดึกวันอาทิตย์ต่อเนื่องดึกวันเสาร์ต่อเนื่องวันอาทิตย์นะครับล่าสุดพบศพแล้วนะครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยชื่อเลยนะครับเพราะว่าผู้ที่ต้องสงสัยเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นพนักงานในขบวนรถไฟคนหนึ่งอายุ22 ปีชื่อนายวันชัยแสงขาวรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าน้องผมสมมติชื่อว่าน้องเอนะครับอายุ13 ปีโดยลงมือขณะที่น้องเอนอนหลับอยู่ภายในโบกี้รถไฟตู้นอนนะครับเขารับสารภาพว่าเขาไปบีบคอปิดปากแล้วก็ต่อยที่ท้องก่อนที่จะลงมือล่วงละเมิดทางเพศจนสำเร็จความใคร่2 ครั้งจากนั้นนายคนนี้รับสารภาพตามรายงานข่าวนะครับว่าได้โยนศพของน้องทิ้งออกมาทางหน้าต่างรถไฟขณะที่รถไฟกำลังวิ่งอยู่ในช่วงระหว่างสถานีก่อนจะถึงสถานีวังพงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทำงานหนักนะครับในการตามหาหลังจากก่อนหน้าในช่วงเย็นพบวัตถุพยาน4 ชิ้นเป็นผ้าปูที่นอนแล้วก็ผ้าปลอกหมอนแล้วก็เสื้อผ้าของใช้ซึ่งญาติดูแล้วเชื่อว่าเป็นของน้องเอเนี่ยนะครับก่อนที่ตอนสักตี3:50 นาทีที่ผ่านมากู้ภัยเครือสว่างของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทั้งสว่างหัวหินสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรีและก็สว่างเมธีธรรมสถานสว่างประจวบธรรมสถานรวมถึงกู้ภัยเพชรเกษมทั้งหมดนี้ที่ไล่ให้ฟังเพราะว่าลงมือกันเดินหาทำงานหนักกันเป็น100 คนนะครับปูพรมค้นหาน้องเอวัย13 ปีค้นหาอย่างหนักแบบปูพรมเอ็กซเรย์ตั้งแต่เที่ยงคืนเสร็จเน้นหนักที่ปราณบุรีและอำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์ซึ่งคาดว่าคนร้ายน่าจะโยนร่างของน้องเอออกมาทางหน้าต่างรถไฟจนกระทั่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยพบศพนะครับจุดที่พบร่างไร้วิญญาณของน้องเออยู่ตรงหลักกิโลเมตรที่227/14-15จุดที่ว่านี้อยู่เลยจุดตัดทางเข้าวรรณอุทยานปราณบุรีขาลงใต้ไปประมาณ2 กิโลเมตรเขตพื้นที่ปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์พบร่างของน้องเอเสียชีวิตลึกเข้าไปอยู่ในพงหญ้าซึ่งขึ้นสูงรกท่วมศีรษะร่างของน้องเอซึ่งตัวค่อนข้างสูงนะครับสูงประมาณเกือบ160นอนห่างจากรางรถไฟที่สูงชันประมาณ2 เมตรสภาพศพเปลือยกายญาติของน้องเอทั้งพี่ชายและพี่สาวที่เดินทางไปติดตามการค้นหาด้วยถึงกับหลั่งน้ำตาเมื่อได้รับคำยืนยันนะครับว่าพบแล้วก็เป็นร่างของน้องเอซึ่งต้องมาจบชีวิตก่อนวัยอันควรน้องเอไม่เคยนั่งรถไฟมาก่อนในชีวิตเป็นการนั่งรถไฟเป็นครั้งแรกในชีวิตนี่เป็นเรื่องที่สะเทือนใจสะเทือนขวัญและหดหู่ที่สุดในรอบหลายปีนะครับผมใช้คำว่าอย่างนั้นก็เพราะว่าอยู่บนขบวนรถไฟซึ่งไม่ได้ไปโดยลำพังด้วยนะครับไปกันหลายคนไปกัน4 คนนะฮะมีพี่สาวมีเพื่อนชายของพี่สาวแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งแล้วก็เกิดเหตุบนขบวนรถไฟแล้วก็ยืนยันว่าเป็นคนของรถไฟเป็นลูกจ้างเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยคุณประภัสจงสงวนเป็นพนักงานของบริษัทภายนอกที่เข้ามาซับงานจากการรถไฟอีกครั้งหนึ่งคุณประภัสจงสงวนผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกนะครับว่าเป็นเรื่องที่ช็อกที่สุดจากนี้เป็นต้นไปไม่รู้จะต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่ที่จะกู้ความรู้สึกของประชาชนกลับคืนมาขบวนนี้ปกตินะครับมีหลายขบวนนะที่เราไปดูบรรยากาศตอนที่พบศพเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานี่เองนะครับ มัน
ถ้าผ่านเสร็จแล้วนะครับขอเชิญทั้งนอกก่อนนะครับเดินสำรวจจากทางไหนเดินมาจากแยกวรรณอุทยานปานเข้ามาครับพอดีมีหญ้าล้มไงเลยมองเห็นเข้าไปก็เจอน้องเขานอนอยู่แสดงความเสียใจนะครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเมื่อวานนี้ครอบครัวของน้องเอก็คือคุณแม่พี่สาวแล้วก็ญาติของน้องเอก็เดินทางมาที่เรื่องเล่าเช้านี้นะครับมาเพื่อจะมาขอให้เราช่วยประชาสัมพันธ์ในการตามหาน้องเออุตส่าห์เดินทางมาถึงอาคารมารีนนท์เลยเนี่ยนะครับมาเพื่อพบกับเรื่องเล่าเช้านี้และคุณแม่กับพี่สาวก็ยังตั้งความหวังนะครับว่าน้องเอจะยังไม่เป็นอะไรจะยังมีชีวิตอยู่อาจจะมองในทางลบทางร้ายที่สุดสำหรับครอบครัวก็คืออาจจะถูกมอมยาแล้วพาลงจากรถไฟไปที่จุดไหนอย่างไรหรือไม่ค่ะแม้ว่าลึกๆคงจะรู้สึกอยู่ในใจตอนที่มานั่งอยู่ที่อาคารมารีนนท์พูดคุยกับเราเนี่ยว่าอาจจะเป็นอะไรไปหรือไม่ประการใดเพราะผ้าปูที่นอนปลอกหมอนเนี่ยมันหายไปแล้วมันมีคราบเลือดในเวลาซึ่งณเวลานั้นเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่ามีคราบเลือดหรือไม่มีคราบเลือดแต่มันหายไปมันก็คิดได้เมื่อวานนี้ทีมงานก็มานั่งวิเคราะห์กันเนี่ยนะครับกับการที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอย่างที่บอกน้องเนี่ยนะฮะไม่เคยขึ้นรถไฟคุณแม่ก็ให้พี่สาวซึ่งอายุ22ปีแล้วเนี่ยนะครับไปพร้อมกับเพื่อนชายแล้วก็มีน้องเออายุ13ปีแล้วก็มีน้องคนเล็กอีกคนหนึ่งอายุ10 ขวบค่ะทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะไปเยี่ยมคุณยายที่สุราษฎร์ธานีที่พุนพินค่ะขึ้นรถไฟกลับมาคือไปวันเดียวแหละครับท่านผู้ชมครับลุงขึ้นก็กลับเลยออกเดินทางโดยรถไฟสายนี้นะครับขบวน174ขึ้นที่สถานีรถไฟพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนประมาณสัก5 โมงขึ้นเพื่อจะกลับเข้ากรุงเทพมหานครบ้านพักอยู่ย่านนนทบุรีน้องไม่เคยขึ้นรถไฟคุณแม่ที่มาบอกกับเราเมื่อวานนี้ก็บอกนะครับว่าก็ไม่ค่อยเป็นกังวลเท่าไหร่เพราะว่า1มารถไฟผู้คนมันต้องมากมายในขบวนถูกไหมฮะข้อต่อมาก็คือมีพี่สาวกับเพื่อนชายไปด้วยเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็มีหน้าที่การงานต้องขายของอยู่พูดกันตรงๆเพราะฉะนั้นก็ไปเยี่ยมยายทุกอย่างผ่านไปอย่างเรียบร้อยตอนไปขากลับ5 โมงเย็นของวันเสาร์เดินทางกลับมาแล้วก็ปรากฏว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งโบกี้ไฟฟ้าดับโบกี้เดียวนะครับไฟฟ้าดับไปโบกี้เดียวซึ่งตรงนี้เป็นพิรุธอยู่แล้วน้องก็หายไปหลังจากนั้นอันนี้ข่าวในช่วงแรกเป็นอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ต้องไล่ละเอียดกันอีกทีครับท่านผู้ชมครับว่ามันอะไรยังไงแต่ที่จะทำให้หลงคิดไปอยู่ช่วงหนึ่งก็คือที่ชะอำค่ะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟไปสอบถามร้านค้าที่ชื่อว่าปั้นป้ายที่ว่านี้เนี่ยนะฮะเป็นร้านอาหารตามสั่งก็ให้การว่าเอารูปมาให้ดูก็บอกว่ามีเด็กผู้หญิงลักษณะคล้ายๆกับน้องเอมากับผู้ชายคนหนึ่งผิวดำใช่ไหมใช่สูงสักประมาณ165 เซนก็มาสั่งอาหารทานกันโดยไม่มีท่าทีว่าทะเลาะเบาะแว้งหรือบังคับแล้วก็เดินออกไปอันนี้ทำให้หลงไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับแต่สุดท้ายช่วงที่ทำให้เรื่องมันกลับมาก็คือช่วงเย็นที่พื้นที่เนี่ยค้นพบวัตถุพยานสำคัญ4 ชิ้นอยู่ข้างทางรถไฟซึ่งประกอบด้วยปลอกหมอนมีคราบเลือดผ้าปูที่นอนมีคราบเลือดซึ่ง2 ชิ้นนี้เป็นของการรถไฟมีเสื้อยืดสีฟ้าที่ครอบครัวในเวลาต่อมายืนยันว่าเป็นเสื้อของน้องเอที่ใส่แล้วก็มีของใช้ส่วนตัวอีกเล็กน้อยเป็นวัตถุพยาน4 ชิ้นพอภาพนี้ถูกส่งเข้ามาทางไลน์เข้ามาที่โทรศัพท์ของคุณแม่ซึ่งไปรอติดตามคดีอยู่น้ำตาแทบจะเป็นสายเลือดครับท่านผู้ชมครับเพราะนาทีนั้นแม้จะมีความหวังว่าน้องเออายุ13 ปีจะยังไม่เป็นอะไรแต่สุดท้ายพอพบเสื้อพบผ้าปูที่นอนพบปลอกหมอนที่มีคราบเลือดแจ้งท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับตอนสัก5 ทุ่มครึ่งนะครับ
ก็เป็นที่ยืนยันว่านายวันชัยแสงขาวอายุ 22 ปี เป็นพนักงานบริษัทเอกชนที่ขึ้นมารับจ้างทำความสะอาดบนขบวนรถไฟที่ว่านี้ซึ่งเห็นว่ามีหน้าที่ปูเตียงอยู่ด้วยรับสารภาพว่าได้กระทำการล่วงละเมิดทางเพศน้องเออายุ 13 ปีซึ่งเกิดขึ้นบนขบวนรถไฟที่ 174 สุราษฎร์ธานีกรุงเทพแล้วเขาสารภาพว่าเขาฆ่าปิดปากด้วยการโยนน้องเอทิ้งจากรถไฟพลตำรวจเอกอังสนานนท์รองผบ.ตร.บอกว่าได้นำตัวผู้ต้องหาลงพื้นที่ทันทีนะครับซึ่งเข้าใจว่าขณะนี้คงไปอยู่ที่พื้นที่แล้วโดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักปราณบุรีเมื่อวานนี้เมื่อเช้ามืดนี้นะครับผู้กำกับปราณบุรีพันตำรวจเอกวันชัยธารธรรมได้เข้าตรวจสอบพื้นที่เบื้องต้นแล้วก็กันที่เกิดเหตุเอาไว้เนี่ยน้องไบรท์ห้ามไม่ให้ใครเข้าไปนะคะจะรอช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยค่ะทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รวมไปถึงตำรวจพิสูจน์หลักฐานประจวบคีรีขันธ์จะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่จะเคลื่อนย้ายร่างของน้องออกจากจุดเกิดเหตุเมื่อคืนนี้พอคุณแม่รู้ว่าน้องเอคนร้ายสารภาพเนี่ยนะฮะร้องไห้จนเป็นลมไปอีกรอบหนึ่งในขณะที่คุณประภัสจงสงวนผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกนะครับว่าตำรวจประสานมาแล้วนะครับผู้ต้องหาฆ่าข่มขืนน้องเอก็คือพนักงานปูเตียงบนรถไฟโดยพบว่าติดยาเสพติดเพราะตรวจปัสสาวะนี่เสียม่วงจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นพนักงานที่รับสัมปทานดูแลความสะอาดไม่ใช่พนักงานของการรถไฟอยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดกับบริษัทรวมทั้งกฎระเบียบต่างๆว่าเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นครั้งนี้รถไฟสามารถจะเอาผิดกับบริษัทที่ว่านี้ได้อย่างไรหรือไม่ในส่วนของพนักงานคนนี้บริษัทที่เข้ามาซับงานก็สั่งไล่ออกทันทีแต่การรถไฟจะขยายผลถึงบริษัทด้วยว่าจะเอาผิดอย่างไรเพิ่มเติมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณประภัสจงสงวนบอกว่าในฐานะผู้ว่ารถไฟรู้สึกช็อกสลดและก็เสียใจตั้งแต่ก่อตั้งการรถไฟมา117ปีนี่เป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงและสะเทือนขวัญที่สุดเพราะก่อนหน้านี้เคยเกิดกรณีแค่การทำอนาจารบนรถหรืออย่างมากก็คือการล่วงละเมิดทางเพศบนรถจนกระทั่งต่อมามีการเปิดโครงการโบกี้สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะแต่ก็ไม่ถึงขั้นล่วงละเมิดแล้วฆ่าแล้วโยนร่างลงจากรถไฟโดยคนทำงานของรถไฟเองคุณประภัสบอกว่าคงต้องยกเครื่องและสังคายนาระบบการให้บริการกันใหม่ทั้งหมดเพื่อที่จะเรียกความเชื่อมั่นจากผู้โดยสารนะคะที่ปัจจุบันภาพลักษณ์มันก็ย่ำแย่อยู่แล้วเนี่ยนะคะมาเจอเรื่องแบบนี้อีกคุณประภัสบอกว่าก็ต้องเรียกความเชื่อมั่นผู้โดยสารกลับคืนมาอาจจะต้องใช้เวลานานเพราะกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นนั้นกระทบต่อความเชื่อมั่นอย่างรุนแรงนั่นแหละครับล่าสุดนะครับตำรวจนำตัวผู้ต้องหาก็คือนายวันชัยขึ้นเฮลิคอปเตอร์เดินทางไปที่ปราณบุรีนะครับเพื่อจะไปสอบสวนแล้วก็ชี้จุดเกิดเหตุเพิ่มเติมโดยที่เป็นการโยนร่างของน้องเนี่ยลงมาจากรถไฟขณะที่รถไฟเนี่ยกำลังวิ่งอยู่เลยเนี่ยนะครับอย่างที่บอกท่านผู้ชมนะครับถ้าเราย้อนกลับไปต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวหลังจากที่เมื่อคืนนี้คนร้ายรับสารภาพเมื่อตอนตี 4ที่ผ่านมาพบศพเมื่อเช้าวานนี้เนี่ยนะครับแม่ของน้องเอพร้อมกับครอบครัวมาที่อาคารบาลีนนท์เพื่อจะพบกับเรื่องเล่าเช้านี้หลังจากที่ลูกสาววัย13 ปีหายไปบนรถนอนขบวน174วิ่งระหว่างนครศรีธรรมราชกรุงเทพโดยระบุว่าหายไปตอนประมาณตี 4ของวันอาทิตย์เป็นขบวนอยู่บนโบกี้นอนชั้น2คันที่3แม่เนี่ยบอกนะครับว่าก่อนเกิดเหตุลูกสาว3คนกับเพื่อนของลูกสาวอีก1คนรวมทั้งหมด4คนอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยไปเยี่ยมคุณยายที่สุราษฎร์ธานีค่ะตัวคุณแม่เนี่ยไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าต้องค้าขายที่กรุงเทพนะคะแล้วลูกๆก็อยากจะลองนั่งรถไฟด้วยตัวคุณแม่เนี่ยไปส่งลูกขึ้นรถไฟเมื่อวันที่3 กรกฎาคมทั้ง4คนก็เดินทางถึงสุราษฎร์ธานีเยี่ยมคุณยายอย่างปลอดภัยแต่อีตอนขากลับนี่แหละค่ะที่ได้เกิดเรื่องคุณแม่บอกว่าได้รับโทรศัพท์จากลูกสาวคนโตว่าน้องซึ่งเป็นลูกคนกลางเนี่ยหายตัวไปขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับอยู่พี่สาวนะครับเล่าว่าระหว่างเดินทางกลับเธอกับน้องสาวก็ยังพูดคุยเล่นกันตามปกติเนี่ยนะฮะจนถึงเที่ยงคืนก็บอกให้น้องไปนอน
ตนเองยังนั่งเล่นอยู่จนประมาณตี 2ก็เข้านอนบ้างมารู้สึกตัวตอนตี 4ก็ไปเปิดบ้านเพื่อจะไปปลุกน้องเอกลับพบว่าน้องเอเนี่ยหายตัวไปแล้วสภาพของที่นอนตอนนั้นที่น้องเอหายตัวไปเนี่ยที่นอนกระจัดกระจายปลอกหมอนถึงถูกดึงหลุดออกมาผ้าห่มที่การรถไฟเตรียมให้ก็หายไปกระเป๋าสัมภาระที่เอามาก็หายไปด้วยรองเท้าของน้องเอเนี่ยถูกทิ้งไว้แต่ว่ารองเท้าของน้องสาวคนเล็กเนี่ยหายไปตอนที่มาบอกกับเราเนี่ยก็ยังตั้งความหวังว่าน้องเอยังมีชีวิตอยู่ก็คาดว่าน้องน่าจะใส่ไปผิดคู่เธอก็เดินตามหาน้องเอทั่วทั้งขบวนแต่ก็ไม่พบก็เลยโทรศัพท์บอกคุณแม่และเมื่อรถไฟมาถึงกรุงเทพก็เข้าแจ้งความกับตำรวจโรงพักรถไฟนพวงศ์อย่างที่ว่าก็คาดว่าคนร้ายก็คงจะหยิบรองเท้าไปผิดคู่ที่เอาไปโยนทิ้งหรือยังไงเนี่ยนะฮะฟังเสียงคุณแม่กับพี่สาวของน้องเอตอนที่มาที่เรื่องเล่าเช้านี้เมื่อวานนะครับ พี่ก็ตื่นตี 3นะนั่งรอลูกยันตี 4:30พอตี 4ประมาณตี 4:50ลูกสาวคนโตโทรมาบอกว่าน้องหายแล้วพี่ก็ขับรถมาที่สถานีบางซื่อเพื่อจะรอรับลูกคนเล็กอีกคนคิดว่าลูกพี่โดนโปะยาปล่อยแน่เลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นเด็กเรียบร้อยไม่เคยจากพี่เลยตั้งแต่พ่อเขาเสียไปไม่รู้จะทำไงเป็นห่วงเขามากเลยเขาไม่เคยจากกันเลยเป็นห่วงเขาบอกไม่ถูกเลยเนาะตอน5 ทุ่มเที่ยงคืนนะคะหนูก็ให้น้องไปแปรงฟันก็พอไปแปรงฟันเสร็จก็กลับมาน้องก็ยังมานั่งเล่นโทรศัพท์อะค่ะที่เตียงหนูอีกแล้วน้องก็ไปนอนหนูก็เลยบอกว่าให้น้องไปนอนตอนประมาณตอนเที่ยงคืนค่ะหนูก็เป็นคนพาเขาเข้าไปตรงที่นอนนะคะแล้วก็ไปปิดหน้าต่างให้เขาแล้วก็ปิดผ้าม่านให้เขาอย่างเงี้ยค่ะตอนตี 4เพื่อนหนูอะค่ะแบบรู้สึกตัวก็มาปลุกหนูบอกว่ามาตี 4แล้วเนี่ยแบบว่าให้หนูไปปลุกน้องได้แล้วหนูก็ไปปลุกน้องค่ะพอตอนตี 4พอเปิดม่านดูค่ะน้องก็หายไปแล้วค่ะแล้วแบบพอผ้าปูที่นอนนะคะที่แบบปูไว้ค่ะมันก็ถูกแบบดึงออกมากองไว้ข้างบนค่ะแบบหมอนนะคะตอนแรก นอนฝั่งซ้ายนะคะหัวมาฝั่งขวาแต่พอทีเนี้ยค่ะพอน้องหายไปอ่ะหมอนนะคะมันมาอยู่ที่ฝั่งซ้ายแล้วปลอกหมอนนะคะมันก็หลุดออกมาผ้าปูก็หลุดออกมาแล้วก็ผ้าห่มก็หายไปแล้วก็คือว่าน้องอ่ะเอากระเป๋าสะพายไปด้วยค่ะแล้วทีนี้ก็ใส่รองเท้าผิดคู่ไปซึ่งรองเท้าของน้องที่หายค่ะคือส้นมันแบบเปิดมันจะขาดนะคะค่ะเขาก็เลือกใส่รองเท้าของน้องสาวอีกคนไปอะค่ะที่มันดีกว่าของเขาอะค่ะนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับตอนที่มาร้องเมื่อวานนี้ตอนเช้าเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับขบวนรถเนี่ยนะฮะคุณแม่เนี่ยให้ครอบทั้ง4คนเดินทางไปตั้งแต่วันพฤหัสใช่ค่ะถูกไหมฮะก็ไปถึงเช้าวันศุกร์แล้วก็อยู่กับคุณยายแล้วเสร็จสับปุ๊บก็วันเสาร์ก็กลับมาขึ้นรถไฟมาขึ้นที่พุนพินแล้วก็มาเกิดเหตุดึกวันเสาร์ต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์เมื่อวันอาทิตย์ก็เป็นเวลาที่ครอบครัวมืด8ด้านเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับคุณแม่ก็ยังบอกนะครับว่าถึงจะไปกัน4 คนวันเวลาที่ลูกอยู่บนขบวนรถไฟก็ยังเป็นห่วงตี 2ตี 3ก็มานั่งรอข่าวเนี่ยนะฮะว่าลูกกลับมาถึงหรือยังก็คงจะเดินทางกลับมาถึงตอนเช้ามืดปรากฏว่าตอนตี 4 กว่าลูกสาวคนโตถึงโทรมาบอกว่าน้องเอเนี่ยหายไปในขบวนรถไฟญาติคนหนึ่งนะครับมาพร้อมกับครอบครัวมาที่เรื่องเล่าเช้านี้บอกว่าได้ไปขอดูภาพวงจรปิดจากทุกสถานีที่รถไฟผ่านเนี่ยน้องไบรท์ก็ไม่เห็นว่าน้องเอลงมาจากขบวนรถไฟที่สถานีไหนเลยนะคะขับรถไปตามดูตามข้างทางก็ไม่พบร่องรอยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่สถานีหัวหินเป็นภาพเด็กผู้หญิงลักษณะคล้ายๆกับน้องเอแต่ว่าเสื้อผ้าที่สวมใส่ไม่เหมือนกับที่น้องใส่ในวันนั้นนี่นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้มาที่สถานีหัวหินลักษณะคือเด็กผู้หญิงคนนี้ถือสัมภาระเดินออกจากสถานีโดยมีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มารอรับญาติคนนี้เนี่ยบอกว่าพอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแบบนี้แล้วส่วนตัวคิดว่าเด็กคนนี้เนี่ยในภาพคล้ายๆกับน้องเอมากเสื้อผ้าเนี่ยไม่ใช่แต่ลักษณะเนี่ยคล้ายแต่น้องเอก็ไม่มีแฟนและไม่มีคนรู้จักที่ไหนสภาพการเดินก็ดูเลื่อนลอยดูเดินผิดปกติจนกระทั่งญาติคนนี้ก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าถ้าในภาพนี้เป็นน้องเอจริงๆก็สันนิษฐานว่าอาจจะโดนฤทธิ์ของยาบางชนิดก็เป็นได้แต่ก็ยังไม่เชื่อว่าใช่หรือไม่ใช่ใช่ค่ะนี่ฮะเอาดูภาพวงจรปิด
ทำให้ทีแรกมีคนคิดว่าลงไปเองไหมหรือยังไงนะครับ แม่เนี่ยบอกนะครับว่าตู้ที่นั่งมาเนี่ยนะฮะหมายถึงตู้ที่ลูกๆนั่งมาเนี่ยมีพนักงานดูแลตู้1 คนพนักงานตู้ข้างเคียงอีก1 คนพนักงานดูแลสัมภาระอีก1 คนอันนี้เนี่ยพี่สาวเป็นคนบอกว่าทั้ง3 คนก็แวะเวียนมาชวนคุยบ่อยๆโดยตั้งข้อสังเกตนะครับว่า3 คนนี้ชอบมองมาทางกลุ่มของ4 คนนี้นี่นะครับย้อนกลับไปฟังเสียงญาติของน้องเอนะครับที่ไปพยายามไล่หาภาพวงจรปิดเนี่ยนะฮะ เมื่อตอนเช้าน้องรับสิ่งได้น้องตกใจมากบ่ายโมงผมถึงนครปฐมน้องโทรบอกว่าพี่หนูว่า3 คนนี้น่าสงสัยเราก็ถามว่าทำไมไม่บอกตั้งแต่เช้าน้องก็บอกน้องมันตกใจพอ3 คนนี้มันนั่งมองหนูตลอดแล้วมันก็นั่งอยู่ด้วยกันตลอดเดี๋ยวมันก็มองมาก็มีพนักงานยกกระเป๋ายกของรถแล้วก็พนักงานดูแลตู้เราแล้วก็พนักงานดูแลตู้คันที่4ต่อจากเราอีกครับคือเราก็เลยให้ตำรวจเรียก3 คนนี้มาสอบปากคำตั้งแต่เมื่อวานเที่ยงยันตี 1คนที่น่าสงสัยสุดก็คือคนที่เป็นพนักงานยกกระเป๋าเพราะว่าเขามีรอยขีดข่วนที่หลังเหมือนรอยเล็บแล้วก็ที่แขนเป็นรอยขีดข่วนครับนั่นแหละครับก็ไล่เรียงกันไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็แปลว่า1 วันอาทิตย์เต็มๆก็ไม่มีความคืบหน้าคุณแม่ก็เลยตัดสินใจที่จะมาขอความช่วยเหลือให้ช่วยกระจายข่าวนำเสนอออกไปว่ามีใครพบเห็นน้องเอหรือไม่ประการใดเมื่อวานนี้ก็เป็นเวลาที่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับเริ่มออกทำงานกันอย่างเข้มข้นโดยรายละเอียดขออนุญาตพูดถึงตู้นอนสักเล็กน้อยเนี่ยน้องไบรท์นักข่าวของเราก็ไปดูแล้วครับตู้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับปัจจุบันโดยรถไฟตู้นอนชั้น2ขบวน174เนี่ยทางพี่สาวบอกนะครับว่าตนเองเนี่ยนะนอนเตียงข้างล่างช่องหนึ่งเพื่อนชายเนี่ยนอนเตียงบนส่วนน้องเอเนี่ยนอนเตียงข้างล่างน้องสาวคนเล็กเนี่ยนอนเตียงบนถ้าผู้ชมผมนึกออกนะฮะแล้วดูสภาพของตู้ก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะน้องไบรท์คือตู้โดยสารที่น้องโดยสารมาเนี่ยเป็นตู้พัดลมนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันมีที่นั่ง2 ฝั่งชั้นล่างเนี่ยเป็นเบาะนั่งหันหน้าเข้าหากันทีนี้เวลาจะนอนเนี่ยค่ะพนักงานที่ดูแลตู้โดยสารเนี่ยจะมาปรับให้เบาะนั่งที่หันหน้าเข้าหากันเนี่ยค่ะมันราบลงมาก็กลายเป็นเตียงชั้นล่างจากนั้นก็จะมีการปูผ้าปูที่นอนมีหมอนมีผ้าห่มให้บริการแล้วก็จะมีการปูเตียงที่ชั้นบนเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะแต่ละล็อกทั้งชั้นบนชั้นล่างจะมีผ้าม่านสำหรับรูดปิดได้นั่นแหละฮะก็คาดการณ์ว่าเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นพี่สาวบอกว่านอนหลับไปตอนตี 2นะครับใช่ตี 2มารู้สึกตัวประมาณตี 4ค่ะก็คงจะเป็นช่วงเวลานี่แหละครับประมาณตี 2ถึงตี 4เพราะฉะนั้นตี 2ถึงตี 4รถไฟวิ่งถึงจุดไหนอย่างไรเมื่อวานนี้สถานีรถไฟทุกสถานีก็ได้รับคำสั่งให้ใช้รถออกไปตรวจสอบตามเส้นทางเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับมันก็จะระยะทางเป็น100 กิโลเลยนะฮะเพราะว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยคาดการประมาณนี้ก็ต้องไปดูว่ารถเนี่ยวิ่งผ่านจุดไหนอย่างไรแล้วก็ไปตรวจกล้องวงจรปิดทุกสถานีเนื่องจากไปขบวนรถเร็วไม่ได้จอดทุกสถานีนะครับแต่ก็จะไปดูกล้องวงจรปิดทุกสถานีเป็นต้นว่าหัวหินปรากฏว่าที่สถานีรถไฟหัวหินเนี่ยตู้นี้เนี่ยนะฮะไม่มีใครขึ้นไม่มีใครลงเลยอันนี้จากกล้องวงจรปิดทั้งหมดนี้ใช้เวลาตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยระหว่างวันก็ประกาศให้เงินรางวัลผู้ที่ชี้เบาะแสที่จะทำให้พบตัวน้องเอซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่เนี่ย50,000 บาทใช่ค่ะนะแต่พอตกเย็นเนี่ยน้องไบรท์ก็เป็นช่วงเวลาซึ่งครอบครัวได้ข้อมูลมาจากญาติซึ่งคงจะลงไปทำงานอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะฮะโดยที่น้าสาวของน้องเอที่ไปติดตามทำข่าวที่หัวหินเนี่ยส่งรูปเสื้อสีฟ้ามีคราบเลือดและของใช้ส่วนตัวที่น้องเอใส่ในวันเกิดเหตุครั้งสุดท้ายผ่านไลน์เข้ามาในโทรศัพท์มือถือของพี่สาวเมื่อพี่สาวกับแม่เห็นรูปก็รู้สึกทันทีว่าน่าจะเป็นของน้องเอแล้วก็ร้องไห้ออกมาเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปปลอบโยนเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าให้ใจเย็นๆก่อนยังไม่สามารถยืนยันว่าน้องเสียชีวิตแล้วหรือไม่เนี่ยนะครับ
รถพยาบาลเลยรถพยาบาล นี่เป็นช่วงเย็นนะครับ แต่พอช่วง5 ทุ่มครึ่งเมื่อบอกกับครอบครัวว่าคนร้ายรับสารภาพร้องไห้จนเป็นลมล้มพับหมดสติไปเลยเนี่ยนะฮะตอนที่พี่สาวมาแจ้งความที่ตำรวจรถไฟนพวงศ์เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจในเวลาต่อมาควบคุมพนักงานที่อยู่บนรถไฟ4 คนไปสอบสวนนะครับโดยคนหนึ่งเนี่ยมีพิรุษซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายเพราะมีรอยขีดข่วนอยู่ที่แขนนะครับคือตามร่างกายมีรอยขีดข่วนนะคะ โดยที่เขาอ้างว่าเกิดรอยจากตอนยกของขึ้นรถไฟและตอนแรกก็ไม่พบพิรุษเลยนะครับทั้ง4 คนใช่โดยที่ทั้ง4 คนก็พร้อมจะให้ตรวจ DNA แต่ในเวลาต่อมาก็อย่างที่บอกไปนะครับนายวันชัยแสนขาวอายุ22 ปีรับสารภาพเมื่อคืนที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่ย้ำนะครับทุกผู้ชมครับนี่เป็นเหตุสะเทือนขวัญสะเทือนใจที่สุดเพราะว่าเกิดขึ้นบนขบวนรถไฟในขณะที่รถไฟวิ่งและพูดกันตรงๆเป็นรถสาธารณะซึ่งเราทราบกันอยู่นะครับว่าผู้คนในตู้โบกี้มันต้องมีอยู่หลายคนใช่2เราต้องทราบกันอยู่ว่าต้องมีพนักงานรถไฟดูแลอยู่ค่ะแต่มันกลับเกิดขึ้นและ3เด็กไม่ได้ไปโดยลำพังด้วยไปกับครอบครัวด้วยคือถ้ามันเกิดอย่างนี้เนี่ยมันไม่รู้จะไปหาความปลอดภัยได้ที่ไหนแล้วเนี่ยน้องไบรท์ใช่เด็กไปกับครอบครัวด้วยมีพี่สาวมีเพื่อนพี่สาวมีน้องไปกันทั้งครอบครัวเกิดเหตุในขณะที่ในรถไฟก็มีคนต้องมากมายถึงแม้จะเป็นตู้นอนพนักงานรถไฟก็ต้องมีล่าสุดนะครับตำรวจนำตัวผู้ต้องหาฆ่าน้องเอไปชี้จุดเกิดเหตุหลังสารภาพอย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับพันตำรวจเอกณกันวุฒิเลี่ยมสงวนพร้อมชุดคลี่คลายคดีนะคะก็ควบคุมตัวนายวันชัยแสงขาวพนักงานรับจ้างทำความสะอาดรถนอนของบริษัทเอกชนออกจากโรงพักนพวงศ์ไปยังพลม.2 ค่ะเพื่อที่จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปที่ค่ายตชด.อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะพาตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดเกิดเหตุระหว่างเส้นทางขบวนรถไฟวิ่งผ่านที่ตำบลหนองแกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบซึ่งเป็นจุดที่พบเสื้อผ้าของน้องนั้นถูกโยนทิ้งเอาไว้แล้วก็ใกล้กันเป็นจุดที่พบร่างของน้องนะคะห่างออกไปสักประมาณ5 กิโลจริงๆก็เรียกว่าไม่ใกล้อ่ะจุดที่ทิ้งเสื้อกับจุดที่พบศพเนี่ย5 กิโลเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันผู้ต้องหารับสารภาพล่าสุดโดยระบุนะครับว่าอุ้มน้องเอจากเตียงนอนรถไฟเนี่ยนะฮะซึ่งอยู่ที่เตียงล่างถูกไหมถูกก็แปลว่าต้องเข้าไปทำร้ายจนกระทั่งน้องเอเขาหมดสติหรือจะทั้งน้องเอต่อสู้ไม่ได้ไม่หมดสติต่อสู้ไม่ได้แล้วอุ้มออกมาจุดนั้นออกจากเตียงนอนเพื่อจะเอามาข่มขืนจากนั้นล่วงละเมิดทางเพศเขาสารภาพล่าสุดว่าเสร็จแล้วผลักหรือโยนน้องเอลงจากขบวนรถไฟทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับส่วนพิสูจน์หลักฐานกับแพทย์ก็เข้าตรวจสอบร่างของน้องเอพบร่องรอยเป็นรอยเขียวช้ำบริเวณลำคอแล้วก็กระโหลกศีรษะแตกนะฮะอันนี้เข้าตรวจสอบเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองคดีเกี่ยวกับกรณีล่วงละเมิดบนรถไฟนะครับผมก็จำได้เคยทำรายการอยู่เมื่อปี44เคยเกิดเหตุการณ์เป็นผู้โดยสารสาวปริญญาโทอยู่ในตู้นอนรถไฟชั้น2สายใต้สุไหงโกลกกรุงเทพเกิดเหตุระหว่างเดินทางไปทำงานเมื่อ16 กรกฎาคมปี44ครั้งนั้นเนี่ยนะครับเป็นลูกจ้างของการรถไฟแห่งประเทศไทยถูกระบุว่าเป็นจำเลยล่วงละเมิดทางเพศคือข่มขืนสาวปริญญาโทคนนี้ในชั้นต่อสู้คดีลูกจ้างการรถไฟคนนี้ต่อสู้ว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยสมยอมนะครับแต่สุดท้ายศาลพิเคราะห์แล้วผู้เสียหายเป็นบุคคลที่มีการศึกษาปริญญาโทขณะเกิดเหตุเป็นถึงผู้จัดการมีอนาคตก้าวหน้าแล้วก็มีคนรักอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้ที่จำเลยจะกล่าวอ้างว่าสมยอมและสมัครใจศาลฎีกามีคำพิพากษาจำคุกจำเลย9 ปีในความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราและหน่วงเหนี่ยวกักขัง
นั่นแหละครับ อันนี้เมื่อปี 44 เป็นคดีที่เกิดขึ้นตอนนั้น ค่ะ แต่ตอนนั้นผู้เสียหายไม่ได้ถูกสังหารนะฮะ ไม่เสียชีวิต จะถูกล่วงละเมิด อ้าวใช้เวลาหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ เพราะว่าคือนึกถึงตอนที่ครอบครัวมาร้องเรียนกับเราเมื่อวานนี้แล้วก็ยิ่ง มันหดหู่ ยิ่ง ใจ หดหู่เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยยังมีความหวังนะครับ อย่างที่คุณแม่ของน้องเอพูดทิ้งท้ายกับทีมงานของเราก็คือว่าขอให้คนที่พาน้องเอไปเนี่ยนำตัวน้องมาส่งคืน แม่จะไม่ติดใจเอาความอะไรทั้งสิ้น หรือถ้าน้องได้เห็นข่าวช่วยติดต่อกลับมาที่บ้านด้วย เพราะว่าคุณแม่ตอนนั้นร้อนใจและเป็นห่วงมากๆ ไม่รู้น้องจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรนะคะ นี่เป็นภาพผู้ต้องหานะครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่จะเห็นนะฮะใส่เสื้อสีดำเลยละครับท่านผู้ชมครับ ถูกนำตัวออกไปเพื่อจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่พลม2ไปที่ปราณบุรีนะฮะนั่นแหละฮะนี่ครับ ติดยาเสพติดนะฮะ ค่ะ อายุแค่22 ปี ค่ะ ทิ้งภาพนี้ไว้นะครับ ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อครับ6 นาฬิกา 35 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครับ